ไฟอินตามานีที่ได้ดับลงแต่เรายังเห็นร่องรอยของลาวาสีดำๆลาวานี่มีมูลค่ามากถ้าเอาไปทำสันเจ้าเอาไปทำกำแพงเอาไปทำศาสนสถานเมื่อเย็นแล้วไงตอนเป็นก้อนหินมีคุณค่ามากเนื้อมันเนียนมากเลยอาจจะมีเพชรอยู่นี้ก็ได้นะเป็นที่นิยมของชาวต่างชาติที่มาบาหลีจะต้องมาดูภูเขาไฟที่มันดับลงเรากำลังเดินมาที่จุดชมวิวหรือว่าวิวพอยต์ของคันตามานีภูเขาไฟคันตามานีกินตามานีได้โชคดีก็คือว่ามูลค่าของหินเนี่ยมันค่อนข้างสูงโอ้โหอากาศลมเย็นปะทะ